สวัสดีครับผมกับสช่องวัสดีค่ะแม่ชวนกินวันนี้มีเจอกัต้มอีกแล้วยำนะครับผมต้มยำครับจากช่องแม่แอนชวนกินมีปลาหมึกมีกุ้งมีหมูวันนี้ต้มยำรวมมิตรจ้ะมีขาหมูมีต้มยำนมมิตรด้วยนะครับมีมีส้มปลาหมึกมีผักกรอบๆด้วยครับผมครับมีปลาหมึกมีกุ้งมีเห็ดกุ้งตัวใหญ่ๆต้มยำกุ้งตัวใหญ่ๆใหญ่มากปลาหมึกดูหนวดปลาหมึกครับผมใหญ่ไหมใหญ่ครับผมใหญ่ๆน่ากินมากต้มยำรวมทะเลกับผักกรอบๆมีส้ม ครับผมมีแกหวานมีแลดิสผักคอสกินกับ มาจ้ะ กินด้วยกันค่ะบ้างครับผมดูปลาหมึกรอนใหญ่ใหญ่ไหนลองดิปลาหมึกดิอร่อยปลาหมึกกรอบไม่เหนียวเลยติดแก้มต้มเองอร่อยต้มยำน้ำข้นใส่เห็ดสดร้อนๆน้ำปลาหมึกตัวใหญ่รสชาติอร่อยครับผม ๆอร่อยตัวใหญ่มากกุ้งก็ตัวใหญ่กินกับผัดใส่ขาหมูด้วยอร่อยต้มเปื่อยๆต้มขาหมูก่อนเปื่อยๆแล้วก็ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกทีหลังวิธีทำ ปรุงรสที่ชอบรสเรารสที่เราชอบปลาหมึกอร่อยมากก็กินข้าวเองกินต้มขาหมูรสชาติอร่อยครับแม่เปื่อยยากขาหมูเปื่อยยาก
เนาะน้ำกระเด็นเต็มหมดแล้วโอ้ยอร่อยมากมัน สำหรับคลิปนี้ขอเราต้องจบไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ